ต่อไปนะครับเราจะมาดูเรื่องการแบ่งแยกราคาขายครับ price discrimination นะฮะแปลเป็นไทยว่าการแบ่งแยกราคาขายนะฮะการแบ่งแยกราคาขายนะการแบ่งแยกราคาขายการแบ่งแยกราคาขายคือยังไงครับก็คือการที่บอกว่าของชิ้นเดียวกันนะฮะแต่ว่าขายผู้บริโภคแต่ละกลุ่มเนี่ยในราคาที่ไม่เท่ากันเนี่ยในราคาที่ไม่เท่ากันนะฮะที่ทำแบบนี้ทำไมก็แน่นอนฮะก็เพื่อให้ได้กำไรสูงขึ้นนั่นเองฮะ to increase profit ถูกไหมฮะมันเป็นการที่บอกว่าขายของแบบเดียวกันนะฮะ same goods same services นะฮะในราคาที่แตกต่างกันนั่นเองฮะสำหรับผู้บริโภคแต่ละกลุ่มครับ different customer ถูกไหมฮะถ้าเกิดท่านไม่เห็นภาพก็คือคิดอย่างนี้ท่านเคยไปวัดพระแก้วไหมฮะเราเดินเข้าไปคุณก็จะเดินตึ๊บมี2ช่องก็จะบอกว่าคนไทยเข้าช่องนี้ฟรีถูกไหมบริการคืออะไรการท่องเที่ยวถูกไหมได้เห็นวัดพระแก้วได้เข้าไปดูวัดพระแก้วสวยงามถูกไหมคนไทยลูกค้ากลุ่มคนไทยฟรีลูกค้าต่างชาติเป็นไงฮะเสียค่าเข้าชมถูกไหมต้องซื้อบัตรเสียค่าเข้าชมนี่ฮะบริการอันเดียวกันคนไทยราคา0ต่างชาติเสียเงินแพงถูกไหมไอ้นี้เราเรียกว่าการแบ่งแยกราคาขายครับถูกไหมหรืออย่างสมมติเวลาคุณไปขึ้นเครื่องบินนะฮะขึ้นเครื่องบินคุณว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยจ่ายเงินเท่ากันไหมฮะที่ประเภทเดียวกันเลยฮะเช่นเป็นที่ economy class นะฮะเหมือนกันราชการซื้อตั๋วกับคุณซื้อตั๋วราคาเท่ากันไหมฮะนักเรียนซื้อตั๋วราคาเท่ากันไหมฮะบริการแบบเดียวกันฮะแต่ว่าราคาไม่เท่ากันนะครับอย่างนี้ก็คือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการแบ่งแยกราคาขายนะฮะหรืออย่างเอาแค่ไปซื้อตั๋ว BTS ก็จะเป็นอย่างนี้ราคาปกติแล้วก็มีราคาละราคานักเรียนเห็นไหมแบ่งแยกราคาขายหลักการในการแบ่งแยกราคาขายเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดนะฮะบางอันเนี่ยแบ่งแยกราคาขายแต่ว่าเป้าหมายเขาไม่ได้เพราะต้องการกำไรสูงสุดนะเขาต้องการเพื่อช่วยเหลือสังคมอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำตามกฎนี้นะยกตัวอย่างเช่นพวกให้ตัวส่วนลดนักเรียนอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะไม่ใช่เพื่อกำไรทั้งหมดนะฮะแต่ถ้าเกิดเขาทำเพื่อต้องการกำไรสูงสุดเนี่ยนะฮะเพื่อต้องการกำไรสูงสุดเนี่ยกฎที่ควรจะใช้ฮะก็คืออันนี้ครับกลุ่มใดก็ตามที่มีความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่ำอุปสงค์ของราคาต่ำความหมายคือไงคือราคาขึ้นไปก็ยังจ่ายซื้ออยู่ดีถูกไหมราคาขึ้นไปยังไงก็ยังดีมานด์ก็ยังต้องการสินค้าชนิดนี้อยู่ดีไม่ค่อยลดฮะกลุ่มนี้ควรจะตั้งราคาสูงครับส่วนกลุ่มลูกค้าซึ่งบอกว่าค่อนข้างเซนซิทีฟกับราคามีความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาสูงคือราคาขึ้นไปนิดเดียวลูกค้ากลุ่มนี้หายไปเยอะไม่ยอมซื้อไม่ยอมจ่ายใช่ไหมพวกนี้แบบว่าเซนซิทีฟกับราคามากราคาขึ้นไปนิดเดียวหายเยอะเลยกลุ่มนี้ก็ควรจะตั้งราคาที่ต่ำถ้าดูตัวอย่างง่ายๆตัวอย่างวัดพระแก้วนี่ดีมากเลยครับหรืออย่างเวทีมวยก็อะไรเนี่ยก็จะมีราคาตั๋วฝรั่งตั๋วคนไทยใช่ไหมคุณลองเดาดีครับว่าราคาของตั๋วใครแพงกว่าตั๋วฝรั่งตั๋วคนไทยแน่นอนนะครับตั๋วฝรั่งราคาแพงกว่าเพราะอะไรฮะเพราะฝรั่งเนี่ยเขาอุตส่าห์บินมาจากเมืองนอกฮะรายได้เขาก็ต้องมีพอสมควรนะใช่ไหมค่าเงินเขาเปลี่ยนเป็นเงินบาทก็ได้เงินบาทเยอะถูกไหมดังนั้นของเขาเนี่ยสำหรับเขาแล้วเนี่ยการไปเที่ยวเมืองไทยมีโอกาสมาถึงเมืองไทยทันทีก็อยากจะดูนู่นดูนี่ใช่ไหมเขาไม่ได้ดูได้ทุกวันถูกไหมแต่ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำฮะดังนั้นในเมื่อยังไงเขาก็ต้องอยากกระจายเงินดูอยู่แล้วใช่ไหมไอ้คนขายก็ทำไงฮะคนจัดก็คือถ้างั้นก็ชาร์จราคาสูงสิเพราะต่อให้ตั้งราคาสูงไปเขาก็อยากจะมาดูอยู่ดีแล้วก็ได้เงินเพิ่มถูกไหมดังนั้นก็ชาร์จราคาสูงแต่คนไทยคนไทยเขาไม่ได้สนใจพวกนี้มากความหมายก็คือว่าใช่ไหมฮะถ้าราคาแพงเราค่อยไปดูวันอื่นก็ได้ไปดูเวลาอื่นก็ได้ใช่ไหมฮะแต่คนไทยในความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาเนี่ยสูงฮะใช่ไหมตั้งราคาสูงไปนิดเดียวลูกค้าส่วนนี้หายหมดแล้วดังนั้นไอ้คนจัดงานก็ต้องเป็นไงฮะก็ต้องคิดราคาในราคาที่ต่ำลงฮะลดราคาลงมาฮะดังนั้น2กลุ่มนี้ก็ต้องคิดราคาต่างกันฮะเพื่อให้ได้กำไรมากขึ้นคือไปเอากำไรจากฝรั่งมามากขึ้นนั่นเองถูกไหมเพราะยังไงเขาจะกระจายอยู่แล้วอันนี้เราเรียกว่าการแบ่งแยกราคาขายครับตัวอย่างก็ยกมาแล้วนะฮะอันนี้ก็ดูในหนังสือทีนี้ต่อไปการแบ่งแยกราคาขายนี่มันไม่ได้ทำได้ทุกกรณีนะฮะมันต้องมีเงื่อนไขนี่สำคัญนะคืออย่าเข้าใจว่าคุณไปแบ่งแยกราคาขายแล้วจะทำได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติ
คุณเป็นชาวสวนยางคุณขายน้ำยางคุณจะบอกว่าโอเคราคายางมันกิโลกรัมละ60 บาทคุณจะขายให้คนนี้60ขายอีกคนหนึ่งให้50ขายให้คนหนึ่ง70เป็นไงฮะเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่ได้ประโยชน์อะไรครับเพราะว่าอะไรฮะตอนเราคุณขาย70ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าราคาคนมาซื้อยางอย่างคุณพ่อค้าคนกลางเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ามันราคายางมันอยู่กิโลกรัมละ60คุณขายมัน70มันไม่มีใครซื้อจากคุณเลยฮะส่วนในอันที่มันจะมาขายคุณไปขาย50เป็นไงฮะโอ้คนมาแห่ซื้อจากคุณหมดเลยแต่เป็นไงคุณไม่ได้ประโยชน์อะไรฮะเพราะคุณขายเขา60เขาก็ซื้ออยู่ดีเพราะราคาตลาดมันอยู่60ถูกไหมคุณลดราคาไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรถูกไหมดังนั้นในการที่คุณไปแบ่งแยกราคาขายฮะในตลาดแข่งขันเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับถูกไหมคุณทำไปก็ไม่ได้อะไรฮะแล้วอย่างก็คือตลาดแข่งขันเป็นไงฮะราคาถูกกำหนดมาให้แล้วจากตลาดถูกไหมฮะคุณตั้งราคาเองไม่ได้นะดังนั้นเงื่อนไขแรกที่จะแบ่งแยกราคาขายได้คือเนี่ยคุณต้องตั้งราคาเองได้คุณต้องมีอำนาจผูกขาดฮะmonopoly power ฮะคุณต้องมีอำนาจผูกขาดถูกไหมฮะอย่างแรกนะครับอย่างที่2ก็คือลูกค้ามันต้องแบ่งเป็นกลุ่มๆได้ฮะเช่นลูกค้าคนไทยคนต่างชาติลูกค้าผู้หญิงผู้ชายลูกค้าคนทำงานนักศึกษาลูกค้ารายได้สูงรายได้น้อยอะไรก็ว่าไปนะฮะก็คือต้องตามรสนิยมอะไรฮะต้องแบ่งแยกได้ฮะขณะเดียวกันความยืดหยุ่นของอุปสงค์เขาต้องแตกต่างกันครับกลุ่มหนึ่งต้องเป็นกลุ่มที่ลูกค้าซึ่งไม่ค่อยเซนซิทีฟกับราคาความยืดหยุ่นต่ำเราก็จะได้ขายในราคาแพงอีกกลุ่มหนึ่งเขามีความยืดหยุ่นของราคาสูงถูกไหมเราก็ขายในราคาถูกลงอันนี้2อันนี้นะฮะ2เงื่อนไขที่สำคัญที่สุดคืออันที่3ครับไม่มีการขายต่อครับพูดง่ายๆไม่มีการขายต่อเพราะอะไรฮะจินตนาการง่ายๆดังนี้สมมติฝรั่งเดินไปเข้าดูเวทีมวยบอกว่ามีโต๊ะฝรั่งขาย500โต๊ะคนไทย100ฝรั่งมันก็อยู่เมืองไทยเขาก็ฉลาดใช่ไหมเขาดูโอ้โหมันใช้ราคาจากชั้นแพงก็ไปมันก็มีมาพร้อมกับเพื่อนก็บอกให้เพื่อนคนไทยไปซื้อตั๋วให้หน่อยก็คนไทยซื้อในราคา100ถูกไหมก็เอาตั๋วนั้นเอามาให้ฝรั่งก็ซื้อต่อ100เท่าเดิมเป็นไงก็ไปดูด้วยกันเสียเงินแค่100ถูกไหมฮะดังนั้นถ้าเกิดมันมีการเอาของมาขายต่อได้เกิดอะไรขึ้นฮะไอการที่คุณไปแบ่งแยกราคาขายคือขายให้บางกลุ่มแพงเนี่ยมันขายไม่ออกครับเพราะไอ้กลุ่มแพงมันก็ฉลาดใช่ไหมเพราะไอ้กลุ่มที่มันซื้อได้ในราคาถูกเนี่ยมันก็ซื้อมาเอาไปขายต่อก็เหมือนคนไทยฮะไปซื้อตั๋วปุ๊บราคาคนไทยเอามาขายต่อฝรั่งก็บอกอ๋อไอ้ก็ซื้อต่อแบบนี้ดีกว่าแล้วก็เดินเข้าไปไม่ต้องไปซื้อลงเสีย500ถูกไหมก็ซื้อต่อจากเพื่อนให้เพื่อนไปซื้อให้เสียแค่100ราคาปกติราคาคนไทยนะฮะดังนั้นมันก็แบ่งแยกราคาขายไม่ได้ฮะถ้ามันมีการขายต่อดังนั้นการที่จะไม่ให้ทำแบบนี้ได้ก็ต้องทำไงก็ต้องมีกฎเกณฑ์ควบคุมเช่นถ้าเป็นคนไทยตั๋วสีหนึ่งฝรั่งตั๋วอีกสีหนึ่งคุณเป็นผมทองมาเชียวใช้ตั๋วคนไทยอย่างนี้เข้าไม่ได้ต้องใช้ตั๋วฝรั่งถูกไหมหรืออีกอย่างเช่นอะไรตั๋วเครื่องบินฮะตั๋วเครื่องบินแต่ละคนเนี่ยต่อให้ที่นั่งประเภทเดียวกันก็ราคาไม่เท่ากันถูกไหมฮะตั๋วเครื่องบินแต่พอคนตั๋วเครื่องบินเนี่ยคนจะซื้อมาในราคาถูกเอาไปขายต่อได้ไหมไม่ได้ครับเพราะอะไรฮะตั๋วเครื่องบินระบุชื่อฮะมันขายต่อไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันถึงจะแบ่งแยกราคาขายได้ครับประเด็นสุดท้ายสำหรับในหัวข้อนี้นะครับเรื่องตลาดผูกขาดก็คือว่าตลาดผูกขาดนี่มันแน่นอนฮะเราพิสูจน์ไปแล้วฮะมันไม่ดีต่อระบบเศรษฐกิจผู้บริโภคนี่ไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะว่าผู้ผูกขาดจะผลิตน้อยตั้งราคาสูงนั้นผู้บริโภคไม่ดีอยู่แล้วระบบเศรษฐกิจโดยรวมล่ะระบบเศรษฐกิจโดยรวมก็ไม่ดีเพราะอะไรฮะ total surplus มันลดลงเนื่องจากมี dead weight loss ขึ้นมานั่นเองฮะของประโยชน์รวมของระบบเศรษฐกิจลดลงนั้นมันเลยควรจะมีการควบคุมถูกไหมฮะมีการกำกับดูแลจากภาครัฐก็มีการกำกับดูแลครับสิ่งที่เรามีก็คือกฎหมายต่อต้านการผูกขาดครับ antitrust law นะฮะภาษาอังกฤษใช้คำว่า antitrust law ภาษาไทยก็คือที่เมืองไทยมีก็คือพรบการแข่งขันทางการค้าครับพรบการแข่งขันทางการค้าถูกไหมฮะพรบการแข่งขันทางการค้าเขาก็จะมีกฎเกณฑ์เพื่อป้องกันการผูกขาดนะเช่นถ้าเกิดรวมตัวกันจะเป็นผู้ผลิตหรืออยู่เจ้าเดียวเขาก็ห้ามmerge กันห้ามรวมกลุ่มกันยกตัวอย่างเช่นถ้า Airbus จะมารวมกับ Boeing เนี่ยนั่นจะมีคนผลิตเครื่องบินพาณิชย์เนี่ยมีอยู่เจ้าเดียวเขาก็ห้ามไม่มีใครอนุญาตนะครับรัฐบาลไม่อนุญาตแน่นอนนะหรืออย่างถ้าเกิดมันมีบริษัทผูกขาดอยู่แล้วอยู่บริษัทหนึ่งก็เป็นไงฮะก็ต้องไปแตกบริษัทออกมาอันนี้ในเมืองไทยไม่เคยเกิดนะฮะแต่ว่าในเมืองนอกเนี่ยเคยเกิดก็คือ
อ่าบริษัทน้ำมันนะฮะ Standard Oil ในอเมริกาเมื่อก่อนเนี่ยมีบริษัทผลิตน้ำมันอยู่อันเดียวคือ Standard Oil ของ Rockefeller ฮะก็โดนไปจับแตกบริษัทฮะเหลือเป็นบริษัทน้ำมันผลิตย่อยเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่ฮะจนถึงยุคปัจจุบันและยังใหญ่ก็คือเป็น Exxon Mobil บ้านเราคือ Esso นั่นเองฮะอันนี้คือถูกแตกบริษัทมานะครับไม่ให้ใหญ่เกินไปนะฮะนอกจากนั้นฮะมันก็ต้องมีกฎหมายที่จะควบคุมว่าป้องกันไม่ให้ไอ้พวกบริษัทที่มันเหลืออยู่นี่นะมันรวมหัวกันทำตัวเป็นผูกขาดทั้งกลุ่มคือมันไม่ใช่เป็นรายเดียวฮะแต่ว่ามันหลายรายนี่แหละแต่ว่ามันรวมตัวกันเหมือนกับพฤติกรรมเป็นรายเดียวฮะคือมันหัวกันนั่นเองฮะภาษาไทยเราเรียกว่าหัวกันดังนั้นกฎหมายนี้ก็จะห้ามครับว่าห้ามหัวห้ามมาตกลงราคากันนะฮะก็กฎหมายนี้จะมีบททำโทษฮะในของเราพรบการแข่งขันทางการค้าก็มีนะครับตัวถัดไปครับก็คือว่าที่บ้านเรานิยมบ้านเราถึงแม้จะมีพรบการแข่งขันทางการค้าฮะแต่ว่าที่ตามมาผ่านมา10 กว่าปีฮะมีมานานมากแล้วฮะมากกว่า10 กว่าปีแล้วฮะแต่ว่ามันใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับอาจจะเพราะว่าขาดองค์กรที่เอามาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ได้นะฮะกฎหมายไม่เพิ่งเปลี่ยนนะครับในปี 2560 ฮะทีนี้กฎหมายใหม่เนี่ยเข้มกว่าเดิมเยอะฮะเพียงแต่ว่าได้ผลขนาดไหนนี่ก็ยังไม่แน่ชัดนะเพราะว่ามันเพิ่งเปลี่ยนนะครับก็ต้องคอยให้มันดำเนินงานอยู่นะฮะแต่ว่าในอดีตกฎหมายเดิมเนี่ยที่มีมาก่อนเดิมก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้ผลครับไม่ได้ผลนะฮะบ้านเราแต่ที่บ้านเราได้ผลเยอะคืออันนี้ครับ price control คือการควบคุมราคาฮะคือบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดราคาสินค้าไหนเป็นสินค้าตัวไหนฮะเป็นสินค้าจำเป็นสำหรับผู้บริโภคใช่ไหมฮะถ้าราคาขึ้นไปผู้บริโภคเดือดร้อนเนี่ยภาครัฐก็มักจะมาตั้งเป็นสินค้าควบคุมฮะผลก็คือว่าจะขึ้นราคาได้เนี่ยต้องให้รัฐอนุญาตถูกไหมดังนั้นต่อให้ผูกขาดไปก็ไม่สามารถตั้งราคาได้ตามใจชอบฮะอันนี้บ้านเราใช้เยอะมากครับยกตัวอย่างเช่นฮะสัมปทานเดินรถฮะสัมปทานเดินรถถูกไหมบขสไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยต้องได้สัมปทานฮะได้เส้นทางนั้นก็จะผูกขาดไปฮะแต่ว่าต่อให้ราคาน้ำมันขึ้นไอ้ผู้ประกอบการเดินรถก็ขึ้นราคาไม่ได้ครับก็ขึ้นราคาไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะขึ้นราคาไปต้องขอกระทรวงคมนาคมต้องผ่านมติครม.เขายังไม่ผ่านให้ก็ขึ้นราคาไม่ได้โอ้ดังนั้นไอ้ตรงนี้ใช้เยอะมากครับในบ้านเรานะอย่างสุดท้ายที่เราใช้เยอะครับแต่ตอนนี้ใช้น้อยลงเยอะฮะก็คือรัฐมาทำซะเองฮะ Public Ownership ใช่ไหมเช่นเดินรถถูกไหมใช่ไรฮะรถไฟแล้วผลที่ตามมาคือไงฮะคือรัฐมาทำซะเองก็เป็นไงผูกขาดซะเองก็พยายามผลิตให้เยอะชัดคิดราคาให้ถูกเพื่อช่วยเหลือประชาชนแต่ผลที่ตามมาคือรัฐทำเองมักจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพฮะคือทำมักจะได้บริการที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมสินค้าที่คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็เป็นไงฮะแล้วก็ที่สำคัญคือผลประกอบการมักจะไม่ค่อยดีครับเพราะว่าการบริหารงานมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพใช่ไหมมักจะขาดทุนฮะเป็นภาระกับผู้เสียภาษีก็เป็นข้อเสียนะฮะอันนี้ก็คือนโยบายของรัฐที่ใช้จัดการกับตลาดผูกขาดนะครับโอเคเราก็จบกันในตลาดผูกขาดเท่านี้ครับ